เมนูแสนสนุกกับคิส DIY วันนี้มีวิธีตกแต่งคัพเค้กมาฝากกันค่ะ น้องๆจะได้สนุกกับการจินตนาการภาพของกาแล็กซี่ดวงดาวต่างๆ ไปดูกันค่ะว่าต้องใช้อะไรบ้าง พอเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มที่บีบวิปครีมลงบนคัพเค้กแบบนี้ค่ะ เมื่อบีบวิปครีมเสร็จแล้วนะคะ ก็บีบซอสช็อกโกแลตวุ้นเป็นเส้นไปรอบๆแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการติดดวงดาวบนกาแล็กซี่ของเราแล้วค่ะ นำช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลนะคะ มาติดเป็นดวงดาวต่างๆได้ตามชอบเลย เรียบร้อยแล้วค่ะคัพเค้กกาแล็กซี่ของเราแค่นี้เราก็ได้สนุกกับขนมเพิ่มขึ้นอีกเมนูแล้วนะคะ ครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาฝากน้องๆกันอีกนะคะ กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ